วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแกะกล่อง Mob Social Animal นะครับตัวที่เราแกะวันนี้ก็จะเป็นตัวชายแรปปิดนะครับเจ้ากระต่ายขี้อายของเรานั่นเองตัวนี้ผมชอบมากเลยนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะน่ารักสีก็ค่อนข้างที่จะสดใสตอนที่เราจุ่มมาตอนแรกแบบว่าเหมือนเราไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ก็ลองแกะน้องดูสรุปเราชอบน้องมากๆเลยส่วนหน้ากากเนี่ยเป็นแมกเนตนะครับส่วนผ้าพันคอของน้องนะครับก็จะเป็นผ้าพันคอที่เป็นแครอทนะครับน่ารักสุดๆไปเลย